สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับ ASMR กับช่อง Back Mindset อีกแล้วนะครับกับผมแชมป์นะครับวันนี้เรานี่เลยหมูย่างนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ เราก็จะมากินกับซอสเกาหลีอีกแล้วเลยครับนี่นะครับตามลงไปเลยน่ากินมากทุกคนหิวเลยทุกคนหิวเบาว้าวดูครับอันนี้ก็เป็นผักเหมือนเดิมนะครับเป็นผักสลัดอีกแล้วนี่น่ากินมากอร่อยมากทุกคน